สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องนักวิทยุสมัครเล่นทุกท่านครับวันนี้เราจะมาคุยกันถึงอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งที่ผมเชื่อว่าทุกคนคุ้นหน้าคุ้นตากันดีแต่อาจจะยังมีคำถามคาใจอยู่ว่าจริงๆแล้วเราจะเลือกใช้มันยังไงให้ถูกประเภทกันแน่ใช่แล้วครับเรากำลังพูดถึงเจ้าวงแหวนสีเทาดำที่หน้าตาเหมือนโดนัทอันนี้นี่เองครับหรือที่เราเรียกกันว่าเฟอร์ไรทรอยนั่นเองครับถึงจะดูเป็นแค่ชิ้นส่วนเล็กๆนะครับแต่ขอบอกเลยว่าบทบาทของมันในสถานีวิทยุของเราเนี่ยไม่ธรรมดาเลยจริงๆคือมันเป็นเหมือนหัวใจหลักเลยนะครับในการสร้างอุปกรณ์สำคัญอย่างบาลานซ์สำหรับแมทชิ่งสายอากาศอันเทนนาหรือแม้กระทั่ง RF choke ที่ช่วยลดสัญญาณรบกวนทำให้สถานีของเราเนี่ยทำงานได้เป็นประสิทธิภาพแล้วก็สะอาดหมดจดครับแต่ว่าจุดที่ท้าทายที่สุดเลยก็คือการเลือกมิกซ์หรือว่าเบอร์ของวัสดุที่ใช้ทำเนี่ยแหละครับให้มันถูกต้องกับย่านความถี่ที่เราจะใช้งาน เพราะว่าถ้าเลือกผิดเบอร์เนี่ยโอ้โหจากที่จะช่วยแก้ปัญหาอาจจะกลายเป็นสร้างปัญหาขึ้นมาแทนเลยก็ได้เอาละครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มเจาะลึกกันเลยดีกว่าก่อนอื่นเลยนะครับเราต้องแยกให้ออกก่อนระหว่างของสองสิ่งที่หน้าตาคล้ายกันมากๆแต่ว่าการใช้งานนี้ต่างกันคนละเรื่องเลยครับนี่แหละครับความแตกต่างที่ชัดเจนมากฝั่งซ้ายคือเฟอร์ไลท์ที่เราจะคุยกันวันนี้ส่วนใหญ่จะเป็นสีขาวเข้มๆหรือดำสนิทไปเลยเหมาะกับงานที่ต้องการตอบสนองความถี่กว้างๆอย่างบาลานซ์และโชคส่วนทางขวาเนี่ยคือ powder ion หรือผงเหล็กอัดพวกนี้มันจะมีสีสันต่างๆให้เห็นเลยครับเอาไว้ใช้ในวงจรที่ต้องการความแม่นยำสูงๆอย่างฟิลเตอร์เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะโฟกัสกันที่เฟอร์ไลท์เป็นหลักเลยนะครับเอาละครับมาถึงหัวใจของเรื่องในวันนี้กันแล้วนั่นก็คือการถอดรหัส Mix หรือเบอร์วัสดุย่านทิศต่างๆเพื่อที่เราจะสามารถเลือกใช้งานให้ถูกกับย่านความถี่ที่เราต้องการได้อย่างสมบูรณ์แบบที่สุดเรามาเริ่มกันที่เบอร์แรกเลยครับเบอร์นี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นเหมือนม้างานประจำย่าน HF เลยก็ว่าได้นั่นก็คือ Mix 43ครับ Mix 43เนี่ยนะครับวัสดุของมันคือนิกเกิลซิงค์มันทำงานได้ดีมากๆเลยในช่วงความถี่3ถึง30 เมกะเฮิรตซ์ก็คือครอบคลุมย่าน HF ทั้งหมดเลยนี่เลยทำให้มันเป็นตัวเลือกอันดับหนึ่งเลยครับสำหรับการทำ Common Mode Choke เพื่อจัดการกับสัญญาณรบกวนหรือ RFI รวมถึงใช้ทำบาลานซ์สำหรับสายอากาศย่าน HF ด้วยเรียกว่าเป็นเบอร์สามัญประจำบ้านสำหรับชาว HF เลยทีนี้มาดูตัวต่อไปกันบ้างครับ Mix 31เบอร์นี้เนี่ยเป็นเหมือนผู้เชี่ยวชาญพิเศษเลยครับโดยเฉพาะการจัดการกับ RFI ปราบเซียนในย่านความถี่ต่ำๆ Mix 31ทำจากแมงกานีสซิงค์นะครับมันจะเก่งมากในย่านความถี่ต่ำกว่า10 เมกะเฮิรตซ์ทำให้เป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดเลยสำหรับการทำโชคในย่าน160 80แล้วก็40 เมตรครับที่สำคัญอีกอย่างคือมันยังกรองน้อยจากพวกสายไฟ DC หรือจาก Switching Power Supply ได้ดีมากๆด้วยซึ่งพวกนี้แหละตัวสร้างน้อยชั้นดีเลยถัดมาสำหรับนักวิทยุสมัครเล่นที่ชอบเล่นในย่านความถี่สูงขึ้นไปตัวนี้เลยครับผู้เชี่ยวชาญสำหรับย่าน VHF แล้วก็ UHF Mix 61นั่นเอง Mix 61นี่ถูกออกแบบมาให้ทำงานในย่านสูงโดยเฉพาะเลยเหมาะสุดๆกับการทำ Common Mode Choke สำหรับย่าน6เมตร2เมตรแล้วก็70เซนติเมตรครับแล้วก็ยังใช้ทำบาลานซ์สำหรับสายอากาศยากิในย่าน VFH UHF ได้เป็นอย่างดีอีกด้วยแล้วก็มาถึงเบอร์สุดท้ายที่เราจะคุยกันในวันนี้ครับ Mix 77ซึ่งผมขอเรียกมันว่าเป็นเกราะป้องกันสำหรับย่านความถี่ต่ำมากๆเลยครับจุดเด่นของ Mix 77คือมันมีค่า permeability ที่สูงมากๆเลยครับเหมาะกับการทำโชคที่ต้องการประสิทธิภาพสูงๆในย่าน160เมตรลงไปแต่ที่เด็ดไปกว่านั้นคือมันเก่งมากครับในการใช้เป็นฟิลเตอร์ให้กรองสัญญาณรบกวนจากสถานีวิทยุกระจายเสียง AM แรงๆซึ่งเป็นปัญหาคลาสสิกที่หลายๆคนน่าจะเคยเจอเอาละครับพอเรารู้จักมิกซ์ต่างๆกันแล้วเนี่ยทีนี้มาดูทักษะที่เอาไปใช้งานได้จริงกันบ้างดีกว่านั่นก็คือวิธีการอ่านรหัสบนตัวทรอยครับพอเรารู้ตรงนี้แล้วเนี่ยเวลาจะสั่งซื้อของก็จะสั่งได้ถูกต้องมั่นใจแน่นอนง่ายมากๆเลยครับยกตัวอย่างรหัส FT 240-43นะครับตัวอักษร FT ก็ย่อมาจาก Ferrite Toroid ตรงตัวเลยเลข240นี่คือขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางภายนอกครับและสุดท้าย43ก็คือเบอร์ของวัสดุหรือมิกซ์ที่เราเพิ่งเรียนกันไปเมื่อกี้นี่เองครับง่ายใช่ไหมครับอ๋อแล้วเรื่องขนาดก็สำคัญเหมือนกันนะครับโดยหลักการง่ายๆเลยคือทรอยที่ใหญ่ขึ้นอย่าง FT 240เนี่ยก็จะทนกำลังส่งได้สูงขึ้นเป็นระดับกิโลวัตต์ขึ้นไปเลยส่วนขนาดเล็กๆอย่าง FT 50ก็จะเหมาะกับงาน QRP หรืองานที่ใช้กำลังส่งไม่สูงมากนะครับและแล้วก็มาถึงช่วงที่ทุกคนรอคอยครับ
สไลด์นี้เปรียบเสมือนโพยหรือชีทคู่ใจที่สามารถเซฟเก็บไว้ดูได้เลยครับ เอาไว้ใช้ประกอบการตัดสินใจสำหรับโปรเจกต์ต่างๆได้ทันที ตารางนี้สรุปให้เห็นภาพชัดๆเลยครับ Mix 43 สำหรับงาน HF ทั่วไป Mix 31 สำหรับปราบ RFI ในย่านต่ำ Mix 61 สำหรับชาว VHF UHF และ Mix 77 สำหรับงานย่านต่ำมากๆ และใช้กรองคลื่น AM โดยเฉพาะ นี่คือเครื่องมือชั้นดีที่ควรมีติดโต๊ะทำงานไว้เลยครับ และถ้าจะให้สรุปบทเรียนที่สำคัญที่สุดของวันนี้ในประโยคเดียวก็คือ เราต้องเลือก Mix ให้ตรงกับย่านความถี่ที่จะใช้งานเสมอ เพื่อดึงประสิทธิภาพสูงสุดของอุปกรณ์ที่เราตั้งใจสร้างขึ้นมาครับ และตอนนี้เมื่อเรามีความรู้ความเข้าใจกันมากขึ้นแล้วคำถามที่น่าสนใจก็คือโปรเจกต์ต่อไปที่อยู่ในใจของแต่ละท่านคืออะไรกันครับ โลกของวิทยุสมัครเล่นเนี่ยกว้างใหญ่แล้วก็มีอะไรให้เรียนรู้อีกเยอะเลยนะครับ ที่นี่คือพื้นที่กลางที่เราจะมาระดมความคิดเห็นแลกเปลี่ยนประสบการณ์กัน ถ้ามีข้อสงสัยตรงไหน อยากแชร์เทคนิคส่วนตัว หรืออยากให้ช่วยหาข้อมูลเรื่องอะไรเป็นพิเศษคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับเรามาช่วยกันสร้างคลังความรู้ของพวกเราให้แข็งแกร่งด้วยกันครับแล้วพบกันบนคลื่นความถี่ครับ73